อังกฤษและฝรั่งเศสสองดินแดนที่แข็งแกร่งแห่งยุโรปมักจะมีการสร้างป้อมปราการในจุดยุทธศาสตร์สำคัญโดยอาจจะเป็นได้ทั้งฮิลฟอร์ดหรือป้อมที่ตั้งอยู่บนเนินเพื่อป้องกันการโจมตีของข้าศึกและออปปิอุมป้อมปราการขนาดใหญ่ที่ตั้งบนภูมิประเทศที่มีความสูงเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ในระยะไกลป้อมปราการทั้งสองแบบนั้นมีอายุเก่าแก่ย้อนไปได้ถึงยุคสมฤทธิ์และยุคเหล็กและเป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงโบราณคดีถึงวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่นอกเหนือจากเหตุผลทางการทหารแล้วอาจทำหน้าที่อื่นๆเช่นใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมหรือใช้เป็นสิ่งแสดงอำนาจของชนชั้นสูงซึ่งฮิลฟอร์ดและออปปิอุมที่อับดุลไททูบรวบรวมมาฝากในคลิปนี้ล้วนเคยเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในอดีตกับ4ป้อมปราการสุดแกร่งจากยุคเหล็กไปติดตามกันครับ1. ป้อมเนินเดนเบอรี่มณฑลแฮมป์เชอร์ประเทศอังกฤษป้อมเนินเดนเบอรี่เป็นป้อมปราการบนเนินเขาที่ได้รับการศึกษาค้นคว้าอย่างดีที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษเริ่มสร้างครั้งแรกเมื่อ600ปีก่อนคริสตกาลจากนั้นก็ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาหลายร้อยปีจนมีรูปแบบตามโครงสร้างที่หลงเหลือให้เห็นในปัจจุบันโครงสร้างป้อมเนินแห่งนี้ประกอบไปด้วยปราการยกสูงทรงกลมหลายชั้นและคูน้ำลึกเรียกว่าป้อมเนินหลายชั้นซึ่งลักษณะคันดินที่ซับซ้อนเหมือนเขาวงกตนี้เป็นอุปสรรคสำคัญขวางกั้นศัตรูที่พยายามบุกโจมตีเข้ามาภายในมีความพยายามเสริมการป้องกันด้วยการสร้างให้มีลักษณะเป็นคอขวดทั้งยังเสริมความแข็งแกร่งด้วยประตูทางเข้าขนาดใหญ่พร้อมป้อมประตูช่วยให้ผู้ป้องกันนั้นสามารถมองเห็นพื้นที่โดยรอบได้กว้างไกลขึ้นทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันป้อมเนินในกรณีที่ถูกโจมตีได้ดีขึ้นนอกจากจะมีการพบโครงสร้างของป้อมเนินเดนเบอรี่แล้วในบริเวณดังกล่าวยังพบลูกกระสุนหนังสติ๊กที่เป็นก้อนกรวดกลมเล็กๆจำนวนมากฝังอยู่ใกล้กับประตูทางทิศตะวันออกซึ่งลูกหินเหล่านี้อาจใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวในกรณีที่ถูกโจมตีนอกจากสมมติฐานที่ว่าป้อมเนินเดนเบอรี่ถูกใช้เพื่อการป้องกันศัตรูนักโบราณคดียังค้นพบแท่นบูชาทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งอยู่บริเวณใจกลางป้อมบ่งบอกว่ามีการใช้แท่นบูชานี้เพื่อประกอบพิธีกรรมบางอย่างสอดคล้องกับการค้นพบซากศพที่ถูกฝังทั้งแบบเต็มร่างและแยกชิ้นส่วนในหลุมเก็บธัญพืชทั่วป้อมเนินซึ่งผลจากการวิเคราะห์พบว่าชิ้นส่วนกระดูกหลายชิ้นมีการสัมผัสกับสภาพอากาศภายนอกและมักถูกนำออกมาจากสถานที่ฝังแสดงให้เห็นว่าการชำระล้างศพเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ในการจัดการศพสิ่งนี้นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะในยุคนั้นมักจะมีการฝังศพใกล้กับบ้านพักที่มีลักษณะเป็นทรงกลมมากกว่าด้วยเหตุนี้จึงมีการสันนิษฐานว่าอาจมีการประกอบพิธีกรรมสำคัญบางอย่างเกิดขึ้นที่ป้อมเนินเดนเบอรี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนในช่วงเวลานั้น 2. ปราสาทเมเดนเทศมณฑลดอร์เซตประเทศอังกฤษที่นี่นับเป็นป้อมเนินอันน่าเกรงขามที่ใหญ่ที่สุดและมีความเจริญก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษย้อนกลับไปในยุคเหล็กเมื่อครั้งที่ป้อมปราการสร้างเสร็จราว100ปีก่อนคริสตกาลแนวกำแพงกับคูน้ำของปราสาทเมเดนอาจเคยเป็นสีขาวมาก่อนเพราะสร้างขึ้นมาจากปูนขาวการขุดค้นในช่วงทศวรรษที่ 1930 เผยให้เห็นร่างของมนุษย์จำนวนมากพร้อมร่องรอยการได้รับบาดเจ็บอย่างชัดเจนในบริเวณดังกล่าวซึ่งในขั้นแรกนักวรรณคดีชาวอังกฤษมอร์ติมอร์วิลเลอร์ตีความสิ่งนี้ว่าเป็นหลักฐานการรุกรานบริเตนของจักรพรรดิแวสปาเซียนแห่งโรมันและซากศพดังกล่าวก็คือกองกำลังชาวบริติชที่มีจำนวนน้อยกว่าที่ถูกกองทัพโรมันทำลายล้างอย่างโหดร้ายแต่การศึกษาล่าสุดโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสงครามระหว่างชนเผ่าและหลักฐานที่ชัดเจนของการรักษาอาการบาดเจ็บเผยให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่ายุคเหล็กเป็นยุคแห่งความรุนแรงและความขัดแย้งเกิดขึ้นเป็นปกติดังนั้นชนเผ่าดิวโรไทจิสหนึ่งในชาวเคลต์ที่อาศัยอยู่ในปราสาทเมเดนตั้งแต่ก่อนการรุกรานของโรมันจึงมักเผชิญความขัดแย้งกับชนเผ่าใกล้เคียงอยู่เสมอซึ่งปรากฏหลักฐานการสู้รบบริเวณโดยรอบในภูมิภาคเดียวกันอย่างชัดเจนส่วนการโจมตีปราสาทเมเดนอย่างเต็มรูปแบบโดยกองทหารโรมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่แม้ว่าจะมีการค้นพบซากศพหนึ่งที่มีลูกศรของเครื่องยิงบาลิสตาของโรมันฝังอยู่ที่กระดูกสันหลังเพราะมีความเป็นไปได้ว่าการต่อสู้อาจเกิดขึ้นนอกป้อมเนินระหว่างการปะทะกันในพื้นที่อื่นก็เป็นได้ 3. ออปปิอุมแห่งอาเลเซียชุมชนอลิสแซงรายประเทศฝรั่งเศส
คำว่าออปปิอุมในภาษาละตินปรากฏในงานเขียนร่วมสมัยของงานเขียนชาวโรมันโดยเมื่อเปรียบเทียบกับป้อมเนินในอังกฤษออปปิอุมในยุโรปแผ่นดินใหญ่โดยทั่วไปจะสร้างขึ้นมาด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าในลักษณะของนิคมที่มีผู้อยู่อาศัยพร้อมป้อมปราการและล้อมรอบด้วยกำแพงกอลกำแพงป้องกันอันแข็งแกร่งที่สร้างจากคานไม้ดินหรือเศษหินและหุ้มด้านนอกด้วยหินอีกชั้นซึ่งมักพบเจอได้ในป้อมเนินของยุคเหล็กและออปปิอุมในยุควัฒนธรรมลาแตนในยุโรปตะวันตกเมื่อสร้างอยู่บนยอดเขาป้อมปราการเหล่านี้จึงมีตำแหน่งที่ตั้งอันแข็งแกร่งสามารถต่อต้านการรุกรานได้และยากต่อการโจมตีโดยออปปิอุมแห่งอาเลเซียเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โรมันและนำไปสู่บทสรุปของสงครามแห่งแคว้นกอลเมื่อราว52 ปีก่อนคริสตกาลที่จูเลียสซีซ่าสามารถเอาชนะเวอร์ซินเกโทริกส์ผู้นำชนเผ่าอาร์เวนีที่พยายามต่อต้านโรมันโดยหลังจากการสู้รบหลายครั้งในที่สุดซีซ่าก็จับเวอร์ซินเกโทริกส์ขังไว้ภายในกำแพงเมืองอาเลเซียเป็นเวลา2 เดือนจากนั้นซีซ่าก็สั่งให้สร้างกำแพงและปราการล้อมรอบแนวกำแพงเมืองเพื่อให้แน่ใจว่ากองทหารป้องกันภายในกำแพงกับกองกำลังเสริมภายนอกจะไม่สามารถติดต่อประสานงานกันได้จากนั้นกองกำลังเสริมของชาวกอลได้เปิดฉากโจมตีบริเวณที่คาดว่าเป็นจุดอ่อนของแนวป้องกันของโรมันแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้เพราะซีซ่าสามารถรวบรวมกองกำลังเข้าตอบโต้อย่างเด็ดขาดซึ่งความพ่ายแพ้ของกองกำลังเสริมทำให้กองทหารป้องกันที่ติดอยู่ในอาเลเซียต้องยอมจำนนตามไปด้วยหลังจากนั้นเวอร์ซินเกโทริกส์ก็ถูกแห่ไปตามถนนในกรุงโรมก่อนจะถูกประหารชีวิตในขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะของซีซ่าเมื่อประมาณ46 ปีก่อนคริสตกาล 4. ออปปิดุมแห่งปิบราเกจังหวัดโซเลนัวประเทศฝรั่งเศสออปปิดุมแห่งบิบราเกเป็นอีกหนึ่งป้อมปราการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงสงครามกอลซีซ่าสามารถเอาชนะชนเผ่าเฮเวตีที่อพยพข้ามดินแดนที่เป็นแคว้นเบอร์กันดีในปัจจุบันไปยังยุทธการบิบราเกเมื่อประมาณ58 ปีก่อนคริสตกาลนักโบราณคดีค้นพบโบราณวัตถุเกี่ยวกับการทหารจำนวนมากจากสถานที่นี้เช่นเศษดาบกลาดิอุสชิ้นส่วนของเครื่องยิงหินและลูกกระสุนหนังสติ๊กนอกจากวัตถุประสงค์ในการทหารแล้วออปปิดุมแห่งปิบราเกยังมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและเติบโตจนกลายเป็นศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองจากความสัมพันธ์ทางการค้ากับชาติทางฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่นี่ยังมีความสำคัญด้านโลหะวิทยาเพราะมีโรงหลอมเหล็กกับโรงงานตีเหล็กขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วเมืองดังนั้นเมื่อความเชี่ยวชาญด้านงานฝีมือผนวกเข้ากับเครือข่ายการค้าขนาดใหญ่ก็ทำให้บิบราเกเติบโตกลายเป็นเมืองสำคัญที่ช่วยเสริมอำนาจและความมั่งคั่งเพิ่มความเข้มแข็งทางการทหารแม้บิบราเกจะถูกยึดครองเพียงช่วงเวลาสั้นๆระหว่าง100 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาลแต่ออปปิดุมแห่งบิบราเกก็มีความสำคัญมากขึ้นในเวลาต่อมามีการสร้างกำแพงปราการ2 ชั้นล้อมรอบและมีการขยายอาณาเขตออกไปกว่า200 เฮกตาร์หรือประมาณ 1,250 ไร่สามารถรองรับประชากรได้ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 คนแต่ภายหลังเมื่อจักรพรรดิอัลกุสตุสได้สร้างเมืองอัลกุสโตดูนุมขึ้นมาในบริเวณที่ปัจจุบันคือเมืองโอเตงส่งผลให้ออปปิดุมแห่งบิบราเกถูกทิ้งร้างไปในที่สุด